ขอบมองเนี่ยว้าวต่ออะไรหมุนย้ำสมจะด่าระบอบจำนวนมือสันโอเคจับดามว้าวว้าวจะสมชานโตรมือสันem dạ wow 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 ha
เรียนสวัสดิหายก็หายเจ็ดก็เจ็ดว้า好了。